ตอนทำธุรกิจทุกคนเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดกันหมดแต่เพียงแต่เราอะชอบเอาเรื่องดีๆไปบอกเขาบางท่านอาจจะอายในเรื่องการทำอะไรไม่ดีเจ๊งตรงไหนอะไรทำอะไรไม่ดีแต่ผมว่าการนำความรู้ประโยชน์ต่างๆเนี่ยไปบอกเขาเพื่อลดต้นทุนการสูญเสียทางด้านเงินทุนไปบอกนักศึกษาไปบอกเด็กๆนะครับหรือเป็นการเพิ่มพลังให้เขานะครับเป็นการเสียสละเพื่อสังคมสร้างสังคมที่ดีก็มีแต่คนคิดดีคิดที่จะให้ขึ้นมานะครับแล้วก็ช่วยกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในสังคมมันก็เป็นสังคมที่ดีครับอันนี้ก็ถือเป็นการเชื่อมโยงกับกลยุทธ์ของการทำธุรกิจจริงๆ CRM อ่ะถ้าเกิดมันลูกค้ามีปุ๊บแล้วเราก็เกิดพอ CSR พอสังคมมันเห็นนะบางคนอ่ะเขาไม่รู้จักเราแต่เราทำ CSR ออกไปวัดนี้ก็ร้านผมก็ไปบริจาคงานนี้ร้านนี้ก็เป็นสปอนเซอร์ให้พอเขาเรียกว่าเขาจะมีการให้ชิมอาหารเปิดโรงทานร้านนี้ก็ช่วยบริจาคพอเขาต้องการหนังสือร้านนี้ก็ช่วยทำบางทีเขามองไปมุมกว้างเขาบอกคนนี้ดีนะก็เขาอาจจะไปช่วยธุรกิจเราในบางธุรกิจนะครับหนูคิดว่าอันนี้อย่างหนึ่งที่แบบลูกค้าอาจจะจงรักภักดีกับกิจการหรือว่าองค์กรของเราก็คืออย่างหนึ่งคือลูกค้าเองเหมือนได้มีส่วนร่วมในการทำ CSR ด้วยใช่ครับในการที่จะตอบแทนอะไรดีๆคืนสังคมด้วยอย่างที่พี่บอลบอกใช่ไหมคะก็อาจจะเป็นอย่างหนึ่งเนาะมีบางครั้งอันนี้คุณบุ้งพูดมาบางครั้งผมก็เอาเงินก็อาจจะมีอยู่ว่ารายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทุก 1% เราเอาไปก็เคยทำนะครับก็เคยทำเยอะจริงๆมันมีหลายกิจกรรมเยอะแต่เราพูดในมุมกว้างๆและอีกอย่างหนึ่งคือปัจจัยอะไรบ้างนะคะที่จะทำให้กิจกรรมหรือว่าการทำ CRM หรือว่า CSR ของพี่บอลเนี่ยประสบความสำเร็จได้มันต้องใช้ปัจจัยอะไรบ้าง CRM ผมบอกเลยปัจจัยที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งเดียวที่ผมมองก็คือเรื่องข้อมูลสำคัญมากพี่บอลบอกไว้ตั้งแต่แรกถูกต้องถ้าเกิดผมก็มีคนมาถามผมว่าทำไมเราต้องทำประมาณนี้ทำไมเราต้องขายของแค่นี้ทำไมเราต้องเปิดเวลานี้ทำไมเราต้องขายเวลานี้ทุกอย่างมันตอบด้วยข้อมูลของมันเมื่อเราเปิดร้านค้าหรือเปิดธุรกิจมาสักรอบหนึ่งต้องใช้เวลาประมาณปีหนึ่งเลยนะพอปีหนึ่งเนี่ยเราสามารถจะมีข้อมูลแล้วว่าลูกค้าที่เข้ามาเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันยากมากการที่จะเก็บข้อมูลเนี่ยคนไปนั่งเซลไม่ได้ร้านค้าปลีกสมัยก่อนจะมาเปิดต้องไปนั่งนับคนเอาใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวนี้นั่งนับคนเอาแต่เดี๋ยวนี้พอมีระบบเขาเรียกว่าระบบคอมพิวเตอร์เข้ามานะครับระบบอินเทอร์เน็ตมีคลาวด์เข้ามาเนี่ยนะครับมันเก็บข้อมูลง่ายลูกค้าเข้ามามีบัตรสมาชิกคีย์เพศคีย์อายุเข้าไปซื้อของเท่าไหร่ซื้ออะไรไปบ้างนะครับพอได้ปุ๊บเรารู้หมดเลยข้อมูลนี้สำคัญมากนะร้านผมเมื่อก่อนนะผมอาจจะขายของอยู่ประมาณสัก30,000 ชนิดว่างั้นเถอะพอเราวิเคราะห์มาแล้วเรามาโฟกัสที่สินค้า100 ชิ้นสมมุติจริงๆคือมันเป็นสูตรเลยสมมุติยอดขายเรา 100%ยอดขาย 100%จะมีแค่สินค้าที่ประมาณ 10-20% จะเป็นยอดขาย 80%เราก็แค่มาโฟกัสสินค้าแค่ 20% นี้มีสต็อกในร้านส่วนอีกสินค้าอีก 20% ก็แค่พอมีบางไอเทมเนี่ยมีแค่ชิ้นเดียว2 ชิ้นเพราะว่าลูกค้าเข้ามา10 คนจะหาตัวนี้ไม่ถึง 1% แค่นี้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลสำคัญมากและเรารู้ด้วยว่าลูกค้าเราเป็นกลุ่มไหนเป็นกลุ่มชาวบ้านเราควรจะขายราคาเท่าไหร่ถ้าเกิดเป็นคนที่มีฐานะหน่อยเราจะขายราคาแพงบางอันเราตั้งราคาผิดเราก็เกมเลยหรือที่สำคัญที่สุดคือเราสามารถไปทำการตลาดแบบว่าไม่ต้องไปมั่วกลุ่มอย่างลงโฆษณา Facebook หรืออะไรแต่ถ้าเราไปดึงกลุ่มผิดหรือโฆษณาตัวผิดหรือเราสต็อกแม้กระทั่งของที่ผิดอันเนี้ยมันช่วยเราเยอะลูกค้าเขาจะบอกเลยพอเราเก็บข้อมูลว่าเดือนนี้เราต้องขายอะไรนะเดือน2 เมษาต้องขายอะไรเมษาต้องขายแป้งต้องขายปืนฉีดน้ำลอยกระทงก็ต้องขายเข็มกัดอะไรประมาณนั้นนะครับคือทุกเทศกาลของคนไทยมีอะไรต้องขายต้องตุนของอะไรอย่างนี้อันนี้ก็คือข้อมูลอย่างหนึ่งมันทำให้เราเมเนจง่ายเสร็จแล้วเราก็มีความสัมพันธ์กับเขาเรามีบัตรสมาชิกเรามีบัตรมีสะสมนอกจากเขาจะได้รางวัลครับพอเขาได้รางวัลปุ๊บเขาอาจจะบอกต่อนะชวนคนมาซื้ออะไรเงี้ยแล้วเราก็ทำความต่อเนื่องโดยการสร้างเพจเชิญให้เขามากดไลค์เพจสร้างการติดตามพอเขาเห็นก่อนเขาเห็นอะไรเพราะเขาซื้อของเราอยู่แล้วอย่างน้องคนนี้เขาเคยซื้อ100เราลงทุนจะให้เขาเพิ่มอีก20 บาทง่ายกว่าแค่ลูกค้าแค่เราบอกแค่ว่ารับอันนี้เพิ่มไหมคะเขาอาจจะหันไปมองหรือเอามาตั้งใกล้ๆอันนี้ก็เป็นการสร้างรายได้เพิ่มดีกว่าเราไปบอกคนที่ยังไม่เคยมาร้านเรา
นะครับร้านผมเป็นร้านเก่าแก่ช่วย อ่าม มาซื้อของหน่อย ยากมากค่ะ บางทีเขาก็ถามจำเป็นไหมเหรออะไรเงี้ยอันนี้ อืม CRM คือการสร้างความภักดีของลูกค้าเก่า ค่ะ มากกว่าแล้วมันก็ไม่มีต้นทุนด้วยจริง ๆ ผมว่า แล้ว CSR ล่ะคะพี่บอล พอ ปัจจัยอะไรที่สำคัญสุดๆเลย CSR เนี่ยก็คือบางทีนะการทำอะไร คือต้องบอกว่าสมมุติว่าสังคมอ่ะมันมีแต่คนหาผลประโยชน์กับสังคม ใช่ค่ะ เยอะๆเยอะๆปุ๊บอะสังคมมันก็จะแบบมีการแข่งแย่งเห็นแก่ตัว อืม แต่ถ้าเริ่มจุดประกายของการให้ คืนให้กับสังคมว่างั้นนะ อืม คืนอะไรก็ได้ให้กับสังคม อย่างผมก็บริจาคหนังสือ หรือให้ทุนการศึกษาไม่ต้องสังคมก็ได้จริงๆนะเราก็มองเฉพาะพนักงานเรา ค่ะ แค่พาพนักงานเราไปเที่ยว อ่า คืนความสดใส ฮะ ให้ความรู้ ค่ะ องค์กรเราก็ได้ใช่ไหมเสร็จแล้วต้นทุนของสำคัญที่สุดก็คือเรื่องคนต่อไปเนี่ยคนงานก็จะเริ่มน้อยลงเพราะงานทุกคนก็อยากประกอบธุรกิจส่วนตัวเราอาจจะไม่ให้ทุนการศึกษาของโรงเรียนนี้ เพื่อจะได้มาเป็นพนักงานของเรา อะไรอย่างเนี้ยครับคือหรืออาจจะเป็นคนดีๆ ให้กับสังคม เป็นนักธุรกิจดี ค่ะ ๆ สร้างปุ๊บพอเขาใช้เงินเป็น แล้วก็ไปสื่อสารในเรื่องดีๆนะครับไม่ว่าจะจริงๆอ่ะ CSR มันมีหลายอย่างต้องบอกว่าบางคนก็ชอบจะคิดแค่ปลูกป่าอะไรอย่างเงี้ยหรือ ใช่ หรืออาจจะไป ใช่ ให้เงินหรือไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันเขาเรียกว่าอะไรก็ได้ที่เป็นกิจกรรมดีๆ เพื่อสังคมและออกไอเดียกัน บางกิจกรรมไม่ต้องใช้เงินเลย ค่ะ อย่างจริงหลาย ๆ ครั้งที่ผมเห็นใน Facebook เนี่ยโอ้ชวนกันวิ่งบริจาค อ่า เงินหรืออะไรเงี้ย ค่ะ แค่เราปลูกฝังว่าเราต้องเมื่อเราพร้อมสักระยะหนึ่งแล้วควรจะคืนอะไรให้กับสังคมที่เราอยู่บ้างนะครับทุกกิจกรรมน่ะแค่มีการเริ่ม ไม่ว่าแค่คุณเห็นขยะแล้วคุณเดินไปเก็บแล้วทิ้งลง มันก็เป็นเรื่องดีแล้ว ใช่ ถ้าทุกคนในอุตรดิตถ์ทำเหมือนกัน จังหวัดอุตรดิตถ์เราก็สะอาด ใช่ อันนี้ แล้วก็ เป็น น่าอยู่ด้วย ใช่